วัสดีครับวันนี้ก็จะมาลองเปลี่ยนโมดูลนะครับจะมาเปลี่ยนโมดูลก่อนของ FR Sky นะครับ FR Sky ตัวหน้าตาแบบนี้FR Sky อันนี้ใช้ของสำหรับฟูตาบ้านะครับของฟูตาบ้าดีซีก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมจะมาใส่ของ14 MZ นะครับเพราะ14 MZ มันใช้ตอนนี้มันใช้เป็นเครื่อง72อยู่ก็เดี๋ยวจะลองโมใส่โมดูลตัวนี้ปกติจะมีโมดูล DIY ขายอยู่นะแต่เดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ได้แล้วก็เลยใช้ของที่โมดูลของสำเร็จอันนี้ของ JR ของ JR จะเป็นออกข้างอันนี้ก็ใช้ได้อันนี้ก็ใช้ได้หรือว่าของฟูตาบ้าอันนี้ผมแกะออกมาแกะออกมาดูตัวพอร์ตมันนะครับก็คือจะใช้สัญญาณที่เป็นPPM จากหลังของตัวนี้จากหลังของตัว14นะครับ MZ เอาสัญญาณตัวนี้มาส่งให้โมดูลตัวนี้เพื่อที่จะให้ได้ใช้ receive V8FR หรือ receive ที่เป็นในรุ่นเดียวกันในของที่เป็นใช้กับโมดูลนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่ามันทำงานได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาติดตามครับPPM จะเป็นสายสีขาวนี่นะครับสายสีขาวแล้วก็ลบนี่จะเป็นสีดำส่วนนี้ไฟบวกอันนี้ผมเคยเอามาลองต่อเข้ากับตัวของโมดูลนะครับเคยลองมาต่อเข้าโมดูลแล้วครั้งหนึ่งมันก็ใช้สัญญาณได้อยู่คราวนี้จะลองมาติดตั้งตัวโมดูลฝังเข้าไปข้างในเดี๋ยวต้องดูว่ามีช่องว่างให้ใส่โมดูลได้ตรงไหนได้บ้างนะครับอาจจะเป็นช่องด้านบนนี้เดี๋ยวต้องลองเปิดแกะให้ออกมาดูก่อนนะครับนี่นะครับตัวช่องที่1ที่เป็นช่อง PPM ดูตามอันนี้ก็คือรูนี้PPM นะครับแล้วก็จะเป็น
ppm ลบแล้วก็บวก ppm ไฟลบแล้วก็ไฟบวกนี่จะมาเป็นอันนี้นะถ้าจำไม่ผิดโมดูลตัวนี้นะครับพอถอดออกมาแล้วก็ต้องตัดไอ้ตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะเอาออกมาอยู่ด้านนอกของตัวบอร์ดของตัวรีโมทนะครับแล้วก็มาต่อสายใหม่นะครับอันนี้ผมตัดออกมาแล้วจะต่อเป็นสายออกมานะครับเพื่อมาเข้ากับตัวสวิตช์ตัวสวิตช์นี้ตัวสวิตช์นี้แต่ว่าต้องมาเชื่อมเพื่อให้มันรูที่สอดเข้าไปเนี่ยมันเล็กนะครับให้มันสอดไปได้ทั้งอันโดยที่เราไม่ต้องเจาะเราก็ค่อยมาเชื่อมต่อด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ตัดขามันออกเพื่อไม่พอใส่ไปในเครื่องแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ติดมันจะได้ไม่ติดแล้วเดี๋ยวพุ่งอีกทีประมาณนี้อันนี้เพื่อกันช็อตนะครับก็หากระดาษห่อหากระดาษห่อเอาไว้นะครับกันป้องกันการใส่เข้าไปแล้วมันอาจจะเกิดช็อตหรืออะไรเงี้ยเป็นการป้องกันง่ายๆชุดสายไฟ3เส้นอันนี้คือไฟบวกลบแล้วก็สัญญาณ ppm นะครับไอ2ชุดเนี้ยเป็น2ชุดที่จะไปเข้ากับสวิตช์ตัวนี้มีหน้าที่คือกด buy receive เลือกของชนิดของ receive นะครับว่าจะใช้เป็นreceive ตัว receive ตัวไหนเป็นรุ่นไหนนะครับแล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะอันนี้เราทำเฉพาะช่วงที่เราบายอย่างเดียวนะครับเราเวลาเราบายรีซิฟหลายๆตัวเงี้ยครับอันนี้ผมดูมุมเอาไว้สำหรับการที่จะสอดเข้ามาในช่องตรงนี้นะครับมันจะมีช่องตรงที่ใส่ซิมอยู่ตรงนี้มันเป็นช่องว่างอยู่สำหรับที่จะโมเพื่อจะฝังตัวนี้ได้แล้วเราไม่ต้องเจาะนะครับไม่ต้องเจาะให้มันเสียแค่ใช้กาวติดเอาไว้ครับจุดตรงนี้เราลองแล้วใส่ไม่ได้นะครับมันพอใส่อีกบอร์ดหนึ่งมันจะติดใส่อีกบอร์ดมันจะติดก็เลยต้องลองถอดออกมาดูก่อนถอดหรือบอร์ดตัวนี้ออกมาถอดหรือบอร์ดตัวนี้ออกมาต้องทำค่อยๆนะครับต้องระวังหน่อยพวกนี้ละเอียดมากแล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้มันมีมุมว่างอยู่ผมไม่แน่ใจว่าพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะติดอะไรไหมเดี๋ยวจะลองวางลงไปดูก่อนนะครับมันจะเป็นช่องเป็นพื้นที่ว่างตกลงเอาย้ายใหม่นะครับเอาแผงไว้ใต้บอร์ดของตัวนี้นะครับแล้วก็เสาอากาศต่อสายอากาศขึ้นมาในช่องตรงนี้นะครับช่องตรงนี้มันจะมีรูเดิมอยู่ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับมันเป็นช่องที่ไว้ล็อกของตัวนี้ฮะมันมีอยู่แล้วผมตัดเหล็กออกหน่อยนึงนะครับเพื่อให้สายอากาศมันออกไปแล้วก็ตัวสายของ72ก็คือยังใช้ได้เหมือนเดิมตัวนี้ก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับยังแน่นอยู่เหมือนเดิมอันนี้โมตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวตัวสายตัวมาต่อกันนะครับอันนี้ก็ได้ทำการเจาะใส่สวิตช์นะครับสวิตช์แล้วในช่องเดิมให้มันสามารถ
ปิดได้โดยที่ไม่โดนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้รีเลย์นะครับ ใช้รีเลย์ต่อเพื่อจ่ายไฟให้กับตัวโมดูลนะครับ เพราะถ้าใช้ไฟตรงจากในบอร์ดเลยเนี่ยไม่แน่ใจในส่วนของอุปกรณ์ว่ามันลดค่าไฟมาแล้วนะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ที่เราใช้ตัวเนี้ยพอชาร์จเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะได้อยู่ประมาณ8โวลต์กว่าๆนะครับซึ่งใช้กับโมดูล FR Sky ได้นะครับแต่ถ้าพอไปอยู่ในวงจรแล้วเนี่ยวัดดูไฟแล้วมันน้อยไปกลัวจะไม่ชัวร์นะครับก็เลยใช้วิธีใช้วงจรขับเพื่อต่อรีเลย์มาใช้ไฟตรงให้เราสามารถปิดเปิดได้นะครับปิดเปิดแล้วก็มันก็จะต่อไฟตรงเข้าตัวโมดูลไม่ต้องใช้แบตเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเสาอากาศที่โผล่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็มาโมใหม่ให้มันสวยงามตอนที่เสาออกนะครับครับเป็นอันประกอบเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวหาตัวยางมาใส่นะครับของเดิมมันน่าจะมีอยู่นะครับมาลองกันลองที่ตัวของเดิมก่อนขึ้น72นะครับขึ้น72เปิดขึ้นมาก่อนถามว่าใช้เช็ค frequency ตัวเดิมนะครับโอเคขึ้นสีเขียวนะครับขึ้นสีเขียวมาดูของตัวขึ้น72ของเดิมใช้ได้ไหมเสียบเข้าไปแล้วครับโอเคทำงานเครื่อง72นะครับทำงานปกติอันนี้ขึ้นออนนะครับขึ้นออนอยู่อันนี้มาลอง2.4นะครับ2.4ปิดกันแล้วเดี๋ยวเราจะปิดขึ้น72ไปที่โนอันนี้เป็นออฟแล้วนะครับเป็นออฟแล้วมองเห็นไหมเป็นออฟลองมาดูตัวดีซีของ FR Sky อันนี้ผมบายไว้นะFR Sky เสียบแบตโอเคครับ FR Sky 2.4 นะครับปกติตัวอันนี้จะเป็นสีม่วงเพราะว่าเราปิด72นะครับมันก็จะเป็นสีม่วงก็คือจะได้จำว่าถ้าเป็น 2.4 เนี่ยเป็นสีม่วงเราปิดไปนะครับในตอนนี้ก็คือว่าในส่วนของ72เนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้นะขึ้นจะได้ไม่มากวนกันนะครับเสียบ72เข้าไปสายพันธุ์ไม่ได้แล้วจะไปได้แต่ตัวนี้นะครับจะได้แต่ตัวนี้โอเคครับวันนี้ก็จบการ DIY โมดูล FR Sky นะครับในเครื่องT14 MZ ตัวนี้นะครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าตัวด้านนี้นะครับตัวด้านนี้เนี่ยจะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกreceive ของตัว
FR Sky นะครับผมฝังไว้ในนี้นะครับฝังไว้ในนี้เดี๋ยวปิดให้ดูเนี่ยนะครับฝังไว้อย่างนี้นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวแรมตัวแรมนะครับตัวหน่วยความจำยังไม่ได้ใส่ก็ใส่ได้ปกตินะครับใส่โอเคดูครบสวยงามเหมือนเดิมก็เอามาใช้ได้ครับเอามาใช้ได้ขอบคุณครับ